วยด้วยอย่าเข้ามานะออกไปนะเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งร้องตะโกนให้คนช่วยดังมาจากซอกตึกเล็กๆซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ของเมืองคาเรนที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองเก่าที่สวยงามและน่ามาเยือนที่สุดของเมืองนี้แต่ทว่าในยามค่ำคืนนั้นมักจะมีกลุ่มอันธพาลออกมาอาละวาดซึ่งคนในท้องถิ่นจะรู้ดีแต่สำหรับคนต่างถิ่นที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกอย่างวรดาเธอไม่เคยรู้มาก่อนวรดาหญิงสาววัย24 ปีตกอยู่ในวงล้อมของกลุ่มอันธพาลเจ้าถิ่น 4-5 คนในซอกตึกแคบๆที่มีทางออกเพียงทางเดียวหญิงสาวถูกต้อนเข้าไปจนมุมไม่มีทางออกเธอจึงร้องตะโกนให้คนช่วยด้วยเสียงที่เล็กแหลมของเธอทำให้เจ้าชายอิสราที่ขี่ม้าผ่านมาได้ยินเข้าเขาจึงรีบควบม้าตามต้นเสียงนั้นไปเสียงม้าวิ่งเข้ามาใกล้ทุกทีคนร้ายกลุ่มนั้นมองหน้ากันเลิกลากเมื่อเห็นว่ามีคนผ่านมาทางนี้หนึ่งในนั้นก็รีบคว้าตัวหญิงสาวมาเป็นตัวประกันและล็อกคอของเธอเอาไว้ไม่ให้ขัดขืนขณะเดียวกันเจ้าชายอิสราก็เดินทางมาถึงพอดีเขานั่งอยู่บนหลังม้าสายตาอันคมเข้มจับจ้องมาที่กลุ่มคนร้ายอย่างเอาเรื่องปล่อยเธอซะเสียงเข้มและดุดันเพียงประโยคเดียวทำให้คนร้ายรีบผละออกจากร่างหญิงสาวและพากันวิ่งหนีไปทันทีทางนี้พวกมันก็จำเสียงได้ว่าผู้ชายคนนี้คืออัศวินกฤตทองที่ไม่มีผู้ใดกล้าต่อกลอนด้วยแม้ว่าเขาจะปิดบังใบหน้าแต่พวกมันก็จำได้แม่นยำเมื่อพวกคนร้ายไปกันหมดแล้วชายตัวสูงสวมเสื้อผ้ารุ่มร่ามปิดบังใบหน้าด้วยผ้าสีเดียวกันกับชุดก็กระโดดลงมาจากหลังม้าอย่างคล่องแคล่วหญิงสาวที่ยืนตัวสั่นไม่รู้ว่าชายผู้นี้จะมาดีหรือมาร้ายแต่ในเมื่อเขาช่วยเธอไว้จากกลุ่มอันธพาลเธอก็ต้องขอบคุณเขาเธอยกมือไหว้ชายตรงหน้าสายตาเธอดูจริงจังจนชายหนุ่มต้องรีบยกมือมาไหว้แบบแข็งๆเพราะไม่เคยไหว้นั่นเองวรดาแอบขำในท่าทางที่แข็งทื่อของเขาก่อนจะเอ่ยคำขอบคุณเป็นภาษาไทยขอบคุณมากนะคะคุณเป็นคนไทยหรือค่ะดิฉันเป็นคนไทยแล้วก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยแล้วคุณล่ะคะเป็นใครทำไมคนกลุ่มนั้นถึงได้ดูเกรงกลัวคุณนักเจ้าชายอิสราไม่อยากให้เธอรู้ว่าเขาเป็นใครจึงได้บอกกับเธอว่าเขาคืออัศวินกฤตทองที่ใครๆเห็นแล้วก็เกรงกลัวหญิงสาวได้ฟังก็ปรบมือยกนิ้วโป้งให้ทั้งสองข้างเพราะเธอเข้าใจว่าชายหนุ่มคงเป็นอัศวินที่เก่งมากเธอนึกถึงอัศวินขี่ม้าขาวที่เก่งกาจไม่มีใครเอาชนะเขาได้แต่ความจริงแล้วคำว่าอัศวินกฤตทองนั้นหมายถึงพระราชาหรือเจ้าผู้ครองนครนั่นเองเพราะเขาคือเจ้าชายอิสราแห่งนครคาเรนที่เธอกำลังยืนอยู่นั่นเองเมื่อพูดคุยทำความรู้จักกันแล้วชายตัวสูงก็นำหญิงสาวออกมาจากจุดเกิดเหตุและพาตระเวนเดินเที่ยวในเมืองยามค่ำคืนซึ่งที่นี่ก็ไม่ต่างจากเมืองไทยมีไฟแสงสีมีร้านอาหารสถานเริงรมย์ยามราตรีที่นี่สวยจังเลยนะคะเจ้าชอบหรือเปล่าชอบค่ะฉันเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกรู้สึกประทับใจโดยเฉพาะคนใจดีอย่างท่านไม่คิดว่าที่นี่จะมีสุภาพบุรุษด้วยชายหนุ่มเปรยยิ้มออกมาแล้วเขาก็ได้ยินเสียงท้องร้องดังมาจากพุงน้อยๆของหญิงสาวเธอผู้นี้คงหิวแล้วสินะหิวแล้วใช่หรือเปล่าเดี๋ยวข้าจะพาไปกินอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่มีด้วยเหรอคะดีจังเลยทำไมพ่อของฉันไม่เห็นบอกเลยว่าที่นี่มีอาหารขึ้นชื่อด้วยคิกหนุ่มพาวรดาเข้าไปในร้านอาหารถึงแม้จะเป็นร้านอาหารเล็กๆแต่อาหารก็อร่อยมากมีเครื่องดื่มเป็นน้ำชากาแฟและสุราชั้นเลิศทุกครั้งที่เจ้าชายอิสราออกมาเที่ยวก็จะแวะมาร้านนี้เป็นประจำจนเจ้าของร้านจำได้แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคือองค์ราชาแต่อย่างใดเมื่อเจ้าของร้านเห็นลูกค้าประจำยืนอยู่ที่หน้าร้านก็รีบออกมาต้อนรับทันทีนายท่านเชิญค่ะเชิญ
ด้านในยังมีโต๊ะว่างอยู่นะนายท่านชายหนุ่มควงแขนหญิงสาวเดินเข้ามาภายในอย่างหน้าตาเฉยเธอพยายามแกะมือออกแต่ก็ไม่สำเร็จจึงยอมเดินตามไปแต่โดยดีนั่งรอราว20 นาทีอาหารพื้นเมืองหลายอย่างก็ถูกจัดมาวางบนโต๊ะที่ประดับประดาด้วยแจกันดอกไม้ใบเล็กที่วางอยู่กลางโต๊ะอย่างสวยงามอาหารหน้าตาดีทุกเมนูวรดานั้นเคยรับประทานอาหารพื้นเมืองเหล่านี้อยู่บ้างเธอจึงไม่รอช้าเพราะท้องเริ่มประท้วงขึ้นทุกทีทั้งสองใช้เวลาอยู่กับร้านอาหารนี้ราว2 ชั่วโมงก็เดินทางเที่ยวต่อแต่วรดาเห็นว่าดึกมากแล้วเธอจึงขอให้เขาไปส่งเธอที่บ้านซึ่งขณะนั้นนายทูตเกษียณผู้เป็นพ่อก็ออกมายืนรอลูกสาวที่หน้าบ้านอย่างใจจดใจจ่อเพราะลูกสาวไม่เคยออกไปเที่ยวที่ไหนตามลำพังดึกดื่นเช่นนี้โทรไปก็ไม่ติดเนื่องจากมือถือของเธอแบตหมดและเมื่อเห็นลูกสาวขี่ม้ามากับชายหนุ่มคนหนึ่งก็รีบตรงเข้าไปหาลูกสาวที่กำลังกระโจนลงจากม้าอย่างรีบร้อนวรดานี่ลูกไปไหนมาพ่อเป็นห่วงแทบแย่หนูไปเที่ยวมาค่ะพ่อจริงสิคะนี่เพื่อนใหม่หนูค่ะชื่ออิสราค่ะอิสราขอรับข้าชื่ออิสราผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนี้ชายหนุ่มเอ่ยพร้อมกับกางแขนออกมาอย่างมั่นใจสองพ่อลูกคิดว่าเขาแค่พูดขำๆจึงหัวเราะร่วนออกมาชายตรงหน้ารู้สึกว่าตนได้พูดเกินไปเดี๋ยวสองพ่อลูกจะจับได้หรอกจึงทำทีหัวเราะบ้าง ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนอารมณ์ขันดีนะลูกแต่เขาคงจะยิ่งใหญ่จริงๆนะคะพ่อขนาดคนร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายหนูแค่ได้ยินเสียงเขาเท่านั้นแหละก็หนีกระเจิงไปเลยค่ะหืมลูกไปเจอคนร้ายมาด้วยเหรอพ่อบอกแล้วว่าอย่าไปไหนไกลคนเดียวมันอันตรายรู้ไหมชายหนุ่มเห็นว่าวรดาเธอปลอดภัยแล้วจึงขอตัวกลับอีกอย่างก็เห็นว่าดึกมากแล้วด้วยจึงเอ่ยลาสองพ่อลูกแล้วควบม้ากลับไปทันทีประตูเล็กหลังพระราชวังถูกปิดลงทันทีที่ม้าสีหมอกวิ่งเข้าไปภายในเขตพระราชฐานวาซิสเฝ้ารอเจ้านายอยู่ที่หน้าประตูจนหลับไปหลายตื่นรีบวิ่งไปหาเจ้านายทันทีที่เข้ามาถึงท่านชิกกลับมาแล้วหรือขอรับทำไมไปนานจังเลยขอรับไหนบอกว่าจะไปเดี๋ยวเดียวพอดีข้าไปเจอพวกเจ้าถิ่นเข้าน่ะก็เลยช้าหน่อยอีกแล้วหรือขอรับข้าบอกแล้วว่าให้ปลอมตัวดีๆหากพระบิดาทรงทราบมีหวังข้าโดนอาญาแน่ๆฐานปล่อยปละละเลยให้พระองค์ออกไปเพียงลำพังท่านพ่อไม่ว่าอะไรข้าหรอกข้าแอบบอกท่านพ่อแล้วแต่กับท่านแม่ให้รู้ไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นข้าหูชาเป็นแน่ชิกหนุ่มเอ่ยแล้วก็หัวเราะเบาๆเพราะพระมารดามักจะบ่นพระองค์เป็นประจำเรื่องการออกไปเที่ยวนอกวังโดยไม่มีคนติดตามแม้จะรู้ว่าไม่มีใครกล้าทำอะไรพระโอรสของพระองค์ก็เถอะแต่ถ้าเจอคนต่างถิ่นที่ไม่รู้จักแล้วก็อาจเป็นอันตรายได้พระมารดาจึงต้องให้วาซิสคอยดูแลเจ้านายอย่างใกล้ชิดไม่ให้คลาดสายตาวาซิสจึงต้องนั่งรอจนกว่าเจ้านายจะกลับมาเมื่อเห็นเจ้านายกลับมาก็ดีใจและโล่งอกรีบเข้าไปจูงม้าสีหมอกของชิกหนุ่มไปไว้ที่พักม้าส่งต่อให้คนดูแลอีกทอดก่อนจะนำทางเจ้านายขึ้นไปพักอย่างพระตำหนักระหว่างเดินทางไปยังพระตำหนักก็ต้องผ่านพระตำหนักของพระมารดาทั้งสองจึงต้องเงียบที่สุดเพราะเวลานี้ชิกหนุ่มควรอยู่ในพระตำหนักหากให้พระมารดาเห็นเข้าต้องโดนดุเป็นแน่แต่เมหรือจะรอดพ้นสายตาของพระมารดาได้อิสราอุ๊ยท่านแม่ยังไม่บรรทมอีกเหรอพระเจ้าค่ะยังนี่เจ้าหนีเที่ยวอีกแล้วเหรอแม่บอกแล้วอย่ากลับให้ค่ำมืดนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะพรุ่งนี้เจ้ามีอะไรต้องทำอีกมากมายนะข้าทราบแล้วท่านแม่พระมารดาเอ่ยไม่ทันจบโอรสที่ไม่รู้จักโตก็ชิ่งหนีไปเสียก่อนทำให้พระมเหสีหัวเสียรีบเดินเข้าพระตำหนักทันทีน้ำชาเจ้าค่ะพระมเหสีสาวใช้ยกชุดน้ำชามาวางที่โต๊ะเล็กภายในห้องบรรทม
เพื่อคลายความเครียดของเจ้านายของตน ทุกครั้งที่เห็นโอรสแอบหนีเที่ยวพระองค์ก็หงุดหงิดบางครั้งก็อยากให้โอรสมีคู่เสียทีแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีนางใดเหมาะสมและชิกหนุ่มเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องมีคู่แต่อย่างใดเลยทางด้านชิกหนุ่มก็เล่าให้วาซิดฟังอย่างตื่นเต้นวาซิดข้าไปเจอนางฟ้ามาด้วยแหละอะไรนะฝ่าบาทนี่พระองค์ขึ้นไปบนสวรรค์มาแล้วหรือขอรับจะบ้าเหรอไม่ใช่แบบนั้นคนธรรมดานี่แหละแต่นางสวยน่ารักข้าชอบวาซิดทำหน้าฉงนเพราะนายของตนไม่เคยชอบหญิงนางใดมาก่อนแม้จะชอบหาความสำราญแต่ก็หาได้ชอบหญิงงามเหล่านั้นไม่แต่จู่ๆกลับบอกว่าชอบหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกันจึงคิดว่าเจ้าชายคงมีความผิดปกติทางจิตหรือไม่สบายเป็นแน่องครักษ์คนสนิทจึงได้เกลี้ยกล่อมให้เจ้านายเข้านอนฟาบาทบรรทมเถอะขอรับดึกแล้วเจ้านายหนุ่มก็ทำตามแต่โดยดีเพราะเขารู้สึกเพลียเช่นกันทางด้านวรดาเมื่อกลับเข้าบ้านก็เมาให้บิดาฟังว่าตนได้ไปเจอชายคนนั้นโดยบังเอิญและเขาก็ได้ช่วยเธอเอาไว้จากกลุ่มอันธพาลซึ่งก็น่าทึ่งมากเมื่อกลุ่มอันธพาลได้ยินเสียงของเขาพวกนั้นก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนและเขาก็ยังมีกริดทองติดตัวมาด้วยมันสวยมากผู้เป็นพ่อได้ยินดังนั้นก็ตกใจเพราะผู้ที่มีกริดทองได้ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์เท่านั้นเมื่อกี้ลูกว่าอะไรนะผู้ชายคนนั้นมีกริดทองด้วยเหรอค่ะพ่อกริดทองลวดลายสวยงามมากเลยนะคะขนาดเห็นไกลๆยังสวยขนาดนั้นถ้าใกล้ๆคงจะสวยมากเลยล่ะค่ะพ่อคะพ่อฮะลูกพ่อเป็นไรไปคะดูพ่อเหม่อลอยจังเลยหนูเรียกตั้งหลายครั้งบิดาจึงรีบปรับสีหน้าที่ตื่นตกใจมาเป็นสีหน้าปกติเพราะตนก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ลูกพูดถึงจะเป็นราชวงศ์องค์ใดหากเป็นเจ้าชายอิสราก็ดีไปแต่หากเป็นเจ้าชายคาเมนพี่ชายต่างมารดาคงไม่ดีแน่เพราะเจ้าชายคาเมนมีนิสัยต่างจากน้องชายอย่างสิ้นเชิงเขาเป็นคนเอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ต้องได้แต่เท่าที่ฟังจากปากลูกสาวคงจะเป็นเจ้าชายอิสรามากกว่าชายสูงวัยจึงได้รู้สึกเบาใจขึ้นจริงสิลูกดาพรุ่งนี้พ่อต้องไปงานเลี้ยงของเจ้าชายอิสราลูกจะไปกับพ่อไหมหนูไปได้ด้วยเหรอคะพ่อได้สิทำไมจะไปไม่ได้ล่ะก็หนูเป็นลูกของท่านทูตนี่นาอีกอย่างลูกก็อยากเจอเจ้าชายอิสราด้วยไม่ใช่เหรออยากสิคะพ่อไปค่ะไปเย็นวันต่อมาท่านทูตกสิณก็ได้ไปร่วมงานเลี้ยงเอกอัครราชทูตภายในพระราชวังซึ่งในงานนี้เจ้าชายคามินพี่ชายต่างบรรดาก็มาด้วยทั้งที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันกับน้องชายเนื่องจากมองว่าพระบิดาลำเอียงรักน้องชายมากกว่าแต่ทว่าไม่มีใครดูออกว่าทั้งสองไม่กินเส้นกันนอกจากคนสนิทของทั้งสองเท่านั้นคืนนี้ท่านทูตกสิณเดินทางเข้าไปภายในงานซึ่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่สำหรับไว้จัดงานเลี้ยงโดยเฉพาะแขกเรือในงานล้วนแต่เป็นท่านทูตต่างแดนและครอบครัวทั้งสิ้นต่างก็ทยอยเดินเข้างานในขณะที่งานกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าเจ้าชายอิสราที่กำลังเดินออกมาจากพระตำหนักเห็นท่านทูตกสิณเดินมากับลูกสาวก็รีบหลบไปตั้งตัวเพราะเธอยังไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าชายเพราะตอนที่เจอกันก็ปิดบังใบหน้าวาซิดเดินตามหลังมาแทบหลบไม่ทันพระองค์หลบใครหรือขอรับข้าหรือว่าวาซิดรีบโผล่หน้าไปดูก็พบเจ้าชายคามินกำลังเดินเข้ามาในงานจึงเข้าใจว่าเจ้าชายของตนคงจะหลบพี่ชายเป็นแน่ฟาบาทยายจึงต้องหลบองค์ชายคามินด้วยล่ะขอรับงานนี้พระองค์เป็นคนจัดขึ้นนะขอรับใครว่าข้าหลบท่านพี่คามินเล่าอ้าว
งั้นหลบใครล่ะขอรับไม่เห็นมีใครเลยชิกหนุ่มค่อยๆโผล่หน้ามาดูทีละน้อยเมื่อไม่เห็นเธอแล้วเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเฮ้ยวาซิสชำเลืองห่างตามามองเจ้านายด้วยความสงสัยว่าพระองค์ต้องไปก่อเรื่องมาอีกแน่ๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรก่อนจะนำพาเจ้านายเดินเข้าไปในงานในขณะที่พระองค์ใช้ผ้าขึ้นมาปิดบังใบหน้าเล็กน้อยเพื่อไม่ให้วรดาจำได้ในงานนี้เหล่าคณะทูตต่างแดนต่างก็นำเครื่องบรรณาการมาถวายเจ้าชายอิสราและเจ้าชายคามินด้วย แต่มีอยู่คนหนึ่งนำสาวสวย2 คนมาถวายพระองค์ซึ่งก็ไม่อาจปฏิเสธได้สาวนั้นได้มานั่งขนาบข้างเจ้าชายอิสราเอาอกเอาใจบีบนวดป้อนอาหารไปด้วยสร้างความสำราญให้กับพระองค์ยิ่งนักพี่ชายที่นั่งอยู่ตรงข้ามก็แอบอิจฉาแต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีใดๆออกมาทางด้านวรดากับพ่อของเธอก็นั่งอยู่อีกโต๊ะของมุมหนึ่งรวมกับท่านทูตจากต่างเมืองทุกคนต่างพูดถึงเจ้าชายอิสราว่าทำไมพระองค์ไม่แต่งงานเสียทีจะได้มีทายาทไว้สืบสันตติวงศ์พระองค์ก็อายุมากขึ้นแล้วอีกคนจึงแทรกขึ้นว่าพระองค์ยังอยากใช้ชีวิตสำราญให้คุ้มค่าเสียก่อนกระมังก่อนจะหันไปมองชิกหนุ่มที่กำลังสุขสำราญกับสาวสวยทั้ง2 คนแล้วก็พากันหัวเราะเบาๆอย่างรู้ใจผู้ชายด้วยกันต่างกับวรดาเธอกลับมองว่าเป็นถึงเจ้าชายแต่กลับทำตัวเยี่ยงสามัญมากไม่รู้จักพอแบบนี้เธอไม่โอเคเพราะเจ้าชายในฝันของเธอต้องรักเดียวใจเดียวไม่ใช่แบบนี้แต่ก็นั่นแหละพระองค์ยังไม่มีพระชายานี่นาฉะนั้นพระองค์ย่อมมีสิทธิ์ทำได้แต่มันก็ทำให้เธอมีอคติกับเจ้าชายไปแล้วเธอเกลียดที่สุดคือผู้ชายเจ้าชู้ไม่รู้จักพอตอนนี้เธอเริ่มไม่สนุกในขณะที่การแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นเสียงปรบมือดังกึกก้องสีหน้าของแขกที่มาร่วมงานต่างมีความสุขสนุกสนานและยิ้มแย้มแจ่มใสส่วนวรดายิ้มแย่ๆเพราะเธอถูกพ่อบังคับให้ยิ้มจะมานั่งหน้าบึ้งไม่ได้เสียมารยาทเธอจึงต้องฝืนยิ้มในขณะที่สายตาก็จับจ้องไปที่เจ้าชายอิสราว่าจะมีหน้าตาแบบไหนตอนนี้เขาไม่ได้ปิดหน้าปิดตาแล้วแต่กลับนั่งหันหลังให้กับเธอหญิงสาวพยายามชะแง้ซ้ายทีขวาทีเพื่อให้ดูชัดๆจนบิดาต้องสะกิดเพราะดูแล้วจะเสียมารยาทไปหน่อยเจดามองอะไรเสียมารยาทลูกก็มองเจ้าชายนะสิคะพ่อหนูอยากเห็นหน้านักดูสิว่าจะหล่อขนาดไหนเชียวเดี๋ยวงานก็เลิกท่านก็จะเดินมาทักทายทุกคนนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอกแต่หนูว่านะหน้าตาก็คงไม่หล่อหรอกคนเจ้าชู้มักจะไม่หล่อจึงต้องหาผู้หญิงมาไว้ข้างๆกายเยอะๆเพื่อเสริมให้ตัวเองดูหล่อไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากเห็นละพ่ออยู่ต่อนะหนูขอตัวไปเดินเล่นข้างนอกก่อนว่าแล้วร่างเล็กก็ลุกออกจากงานเพื่อไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงพอดีทำให้บรรยากาศที่เคยมืดมิดกลับดูสว่างไสวหญิงสาวเดินทอดน่องไปเรื่อยๆกลิ่นหอมของดอกราตรีลอยมาเตะจมูกเธอเดินตามกลิ่นนั้นไปแล้วเธอก็แอบเห็นเจ้าชายคามินกำลังนัวเนียอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ศาลากลางสวนหย่อมเธอตกใจมากเกิดเรื่องแบบนี้ในพระราชวังด้วยหรือแต่ในขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับก็ถูกคนของเจ้าชายคามินโผล่มาดักหน้าทำตาถลึงใส่เธอวรดาตกใจและเธอเริ่มรู้สึกกลัวเธอพยายามเดินเลี่ยงแต่ก็ถูกชายตัวสูงยืนขวางไม่ให้เธอไปเจ้าเป็นใครแล้วเข้ามาในเขตห่วงห้ามได้อย่างไรเอ่อเขตห่วงห้ามใช่ที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามเป็นที่ส่วนบุคคลห้ามคนนอกย่างกรายเข้ามาเด็ดขาดมิฉะนั้นจะถูกลงโทษเอ่อก็ฉันไม่รู้นี่นาว่าเป็นเขตห่วงห้ามไม่เห็นมีป้ายเขียนบอกนี่นี่เจ้าพอเถอะลาโมเสียงชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเมื่อเธอหันไปมองจึงได้รู้ว่าเป็นเจ้าชายคามินเดินควงสาวคู่ขาออกมาจากศาลาก่อนที่เขา
จะโน้มใบหน้าไปจุมพิษหญิงสาวข้างกายแล้วบอกให้เธอออกไปก่อน เธอจึงเดินออกไปตามคำสั่งของชายผู้สูงศักดิ์เจ้าชายคาเมนหันมาจ้องมองวรดาที่ยืนตัวสั่นไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวก้มหน้ามองพื้นสองมือประสานกันไว้แน่นเจ้าชายคาเมนเดินมาหยุดตรงหน้าวรดาเธอไม่กล้ามองหน้าเขานิ้วมือหนายื่นมาช้อนคางของเธอขึ้นอย่างช้าๆมองตาข้าสิ วรดาไม่ยอมสบตาแถมยังหลับตาด้วยความกลัวตอนนี้เธอเหมือนลูกไก่ในกำมือจะบีบก็ตายจะขายก็รอดแต่เขาจะยอมปล่อยเธอง่ายๆงั้นหรือนี่คือความคิดของเธอในตอนนั้นเมื่อเห็นสาวสวยตรงหน้าไม่ยอมพูดด้วยทำให้เจ้าชายคาเมนเริ่มหงุดหงิดและสั่งให้ลามูดนำตัวเธอไปขังไว้ในห้องลับของพระตำหนักเย็นโดยการโปะยาสลบและถูกนำตัวไปขังไว้ในห้องแห่งหนึ่งของตำหนักเย็นหลังพระราชวังที่นี่เป็นที่ลงโทษของราชวงศ์ที่ทำผิดจะถูกนำมาขังไว้ที่นี่ไม่ให้เห็นเดือนให้เห็นตะวันแต่มันไม่ได้ใช้งานมานานแล้วจึงมีแต่ฝุ่นและหยากไย่เต็มไปหมดลาโมจึงสั่งให้คนมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่เธอจะฟื้นขึ้นมาทางด้านท่านทูตกสิณเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ไม่เห็นลูกสาวออกมาต้อนรับเหมือนเช่นเคยแต่คิดว่าเธอคงหลับไปแล้วจึงไม่ได้สนใจจนเช้าวันต่อมาก็ยังไม่เห็นลูกสาวลงมาทานอาหารเช้าจึงได้เดินขึ้นไปตามและรู้ว่าลูกสาวไม่ได้กลับบ้านเพราะที่นอนยังคงเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาเดินหาลูกสาวทั่วบ้านแต่ก็ไม่พบท่านทูตกสิณร้อนใจมากโทรไปหาแต่ก็ไม่ติดในขณะที่เขากำลังยืนใช้ความคิดอยู่ที่หน้าบ้านชิกหนุ่มก็ขี่ม้าผ่านมาพอดีคราวนี้เขาไม่ได้ปิดหน้าปิดตาและมาพร้อมกับองครักษ์คนสนิทเมื่อรู้ว่าลูกสาวของท่านทูตหายตัวไปจึงช่วยออกตามหาและก็ทำอย่างลับๆเพราะท่านทูตไม่อยากให้เป็นข่าวกลัวว่าภรรยาที่บ้านจะรู้เรื่องนี้นางอาจช็อกได้เพราะเธอเป็นโรคหัวใจอยู่เจ้าชายอิสราอาสาช่วยสืบหาอยู่ลับๆ2 วันผ่านไปก็ยังไร้วี่แววท่านกสิณร้อนใจมากจึงออกตามหาลูกสาวอีกทางตามที่พักต่างๆที่คิดว่าลูกสาวจะไปเที่ยวเพราะเธอชอบการท่องเที่ยวแต่ก็ไม่พบตัวทางด้านเจ้าชายอิสราก็หารือกับคนใกล้ชิดและคนสนิททุกคนต่างก็สงสัยเจ้าชายคามินเพราะมีคนหนึ่งเห็นเธอไปเดินเล่นอยู่ในอุทยานพระตำหนักซึ่งเป็นพระตำหนักของเจ้าชายคามินทุกคนรู้ดีว่าเป็นเขตห่วงห้ามจึงไม่กล้าเข้าไปบอกเธอในตอนนั้นแต่ก็เห็นเธอเดินอยู่เพียงลำพังเจ้าชายอิสราจึงปักใจเชื่อว่าพี่ชายของตนต้องมีส่วนรู้เห็นแน่ๆจึงรีบไปหาเจ้าชายคามินที่พระตำหนักทันทีเมื่อไปถึงก็เดินหาอยู่ทุกมุมห้องแต่ก็ไม่พบจึงได้เอ่ยถามพี่ชายที่เอนกายเอกเขนกจิบไวน์อย่างสบายใจอยู่ที่โซฟาตัวยาวที่ห้องโถงขนาดใหญ่ท่านพี่บอกข้ามาเถิดว่าท่านแอบพาใครมาซ่อนไว้ที่นี่หรือไม่อะไรกันอิสรานี่เจ้าจะมาหาเรื่องอะไรข้าอีกเจ้าก็เห็นอยู่ว่าพี่ไม่ได้ซ่อนใครไว้สักหน่อยไปหาที่อื่นเถอะไปแต่ลูกสาวของท่านทูตหายไปขณะที่เธออยู่บริเวณอุทยานของท่านพี่นะขอรับก็แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยเล่าข้าก็ไปงานเลี้ยงกับเจ้าจนงานเลิกข้าจะเอาเวลาที่ไหนไปจับใครมาเล่าแล้วจะจับมาเพื่ออะไรเจ้าชายคาเมนไม่ยอมรับใดๆทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนจะไล่น้องชายออกไปอ้างว่าตนอยากพักผ่อนเขาจึงจำเป็นต้องกลับออกมาตั้งหลักก่อนแม้จะยังสงสัยในตัวของพี่ชายก็ตามแต่เขาก็ค้นหาจนทั่วห้องแล้วก็ไม่พบใครทางด้านนายกสิณที่กำลังกลุ้มใจอยู่ที่บ้านก็ได้รับสายจากภรรยาขอคุยกับลูกสาวเขาจึงต้องโกหกภรรยาไม่อยากให้รู้ว่าลูกสาวหายไปงั้นถ้าลูกกลับมาก็บอกให้โทรหาแม่ด้วยนะพ่อเออได้จ้ะแม่ แม่พักผ่อนเยอะๆนะ ไม่ต้องห่วงลูกนะไดนั้นน่ะเที่ยวจนลืมพ่อจ้าพ่อดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วเธอก็วางสายไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่อีกฝ่ายกลับถอนหายใจแรงๆ เพราะกำลังกลุ้มใจเรื่องลูกสาว จึงได้แต่รอฟังข่าวจากเจ้าชายอิสราที่รับปากว่าจะช่วยตามหาเธอ ทางด้านวรดาก็ถูกขังอยู่ในห้อง
ที่ตอนนี้ก็ได้มีสาวใช้มาคอยรับใช้ตลอดเวลาซึ่งทีแรกเจ้าชายคาเมนไม่คิดจะขังเธอไว้นานแต่เมื่อเห็นโฉมหน้าชัดๆเขาก็เปลี่ยนใจไม่ยอมปล่อยเธอไปจนกว่าเธอจะยอมเป็นของเขาวรดาเอาแต่ร้องไห้จนตาบวมข้าวปลาไม่ยอมกินแม้สาวใช้จะปลอบใจยังไงเธอก็ไม่ยอมกินตอนนี้เธออยากตายให้รู้แล้วรู้รอดไม่อยากตกเป็นของเจ้าชายที่ตนไม่ได้รัก7 วันผ่านไปวันนี้วาซิดขอลาไปหาแม่ที่นอกวังแต่ระหว่างเดินผ่านตำหนักเย็นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังลอดออกมาจากด้านในทำให้เขาขนหัวลุกสู้เพราะรู้ดีว่าที่ตำหนักเย็นแห่งนี้มีคนตายหลายคนแล้วบางก็อดอาหารตายบ้างก็ฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากถูกตัดหัววาซิดจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เจ้านายของตนฟังชิกหนุ่มได้ฟังก็ถามกลับว่าปกติเขาเคยได้ยินเสียงแปลกๆแบบนี้ไหมวาซิดบอกไปว่าไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกแถมยังเป็นกลางวันแสกๆอีกด้วยเขาพูดไปก็ขนลุกไปแต่เจ้าชายกลับไม่คิดว่าเป็นผีสางเขาคิดว่าน่าจะเป็นคนมากกว่าแต่ใครล่ะจะไปอยู่ในห้องนั้นที่ไม่มีประตูหน้าต่างแบบนั้นได้ทำให้เขาอยากเห็นกับตาว่าเป็นอะไรกันแน่จึงสั่งให้วาซิดแอบไปสืบมาว่าที่ตำหนักเย็นนั้นมีใครอยู่ที่นั่นวาซิดกลัวผีอยู่แล้วก็ไม่อยากไปแต่ก็ขัดพระบัญชาไม่ได้ในคืนนี้เขาจึงสวมชุดดำปิดบังใบหน้าแอบซุ่มดูอยู่ที่หน้าตำหนักเย็นเพื่อดูความเคลื่อนไหวแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดแต่เขาก็ไม่ละความพยายามนั่งเฝ้ารอจนหลับอยู่ข้างพุ่มไม้มารู้ตัวอีกทีเขาก็ถูกสาดน้ำเข้าที่ใบหน้าทั้งนี้เขาก็ถูกคนของเจ้าชายคาเมนจับตัวมาสอบสวนเมื่อรู้สึกตัวเขาก็หนีไม่ได้แล้วเนื่องจากเขาถูกมัดมือไพร่หลังไว้กับเสาไม้ขนาดใหญ่ตอนนี้เขารู้สึกกลัวมากเพราะรู้ดีว่าเจ้าชายคาเมนโหดเหี้ยมขนาดไหนใครพูดปดหรือโกหกจะต้องถูกตัดลิ้นทุกรายระหว่างที่เขาคิดหาวิธีเอาตัวรอดอยู่นั้นเจ้าชายคาเมนก็เดินเข้ามาสอบสวนด้วยตนเองทั้งที่ตนก็บอกไปกับลาโมแล้วว่าตนกลับไปเยี่ยมแม่ระหว่างทางเกิดร้อนมากจึงเกิดวูบแต่คงไม่มีใครเชื่อเพราะตนสวมชุดดำแถมโพกศีรษะด้วยผ้าดำอีกงานนี้เขาต้องตายแน่ๆว่ายังไงข้าถามเจ้าไม่ได้ยินหรือไงเจ้ามาทำอะไรแถวตำหนักเย็นฮะไอ้วาซิดเจ้าชายคาเมนกระแทกเสียงใส่อย่างไม่พอใจเมื่อรู้ว่าคนของน้องชายมาทำลับๆล่อๆวาซิดยืนยันคำเดิมว่าเขาแค่เกิดวูบทำให้เจ้าชายคาเมนโกรธมากสั่งทหารเตรียมมีดคมๆมาให้วาซิดร้องขอชีวิตว่าอย่าทำเขาเลยเขาไม่ได้ตั้งใจแค่เดินผ่านมาเท่านั้นแต่เจ้าชายคาเมนไม่ฟังรับมีดไปต่อหน้าเขาเขากลัวแทบฉี่ราดในขณะที่คมมีดเงาวับกำลังจะเฉือนลงที่ปลายลิ้นของเขาเจ้าชายอิสราก็เข้ามาทันเวลาพอดีหยุดนะท่านพี่นั่นท่านจะทำอะไรคนของข้าอ้าวอิสราเจ้ามาก็ดีแล้วช่วยมาจัดการคนของเจ้าแทนข้าทีมันฝ่าฝืนกฎข้ามเขตมาในเขตแดนของข้าข้าจึงต้องจัดการมันแต่เขาเป็นคนของข้านะท่านพี่ไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรคนของข้าในระหว่างที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่นั้นลาโมองครักษ์คนสนิทของเจ้าชายคามินก็เดินเข้ามากระซิบข้างหูก่อนที่เจ้าชายคามินจะยอมอ่อนข้อและไม่เอาเรื่องคนของน้องชายก็ได้ครั้งนี้ข้าจะละเว้นแต่หากครั้งหน้ามีอีกอย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกันพูดจบเขาก็เดินไปที่ตำหนักเย็นทันทีเมื่อไปถึงก็พบว่าสาวใช้ถูกมัดปากและมัดมือไว้กับขาเตียงหน้าตาตื่นตกใจพูดไม่รู้เรื่องเพราะถูกผ้ามัดปากเอาไว้เจ้าชายคาเมนจึงสั่งให้ลาโมไปแก้เชือกให้กับนางซึ่งสาวใช้คนนี้ก็บอกกับเขาว่าผู้หญิงคนนั้นหนีไปแล้วทำให้เจ้าชายคาเมนโกรธมากรีบตามเธอไปทันทีที่สุดก็ตามจับตัวเธอมาได้ในขณะที่เธอกำลังปีนกำแพงวังหลังคราวนี้เจ้าชายคาเมนได้นำตัวเธอไปขังไว้ที่ตำหนักของตนเองเขาโกรธมากขังเธอไว้ในห้องนอนเพื่อหวังจะเผด็จศึกเธอให้ได้ในเร็ววันทางด้านเจ้าชายอิสราก็พาตัววาซิดมาที่ตำหนักใหญ่และเรียกสาวใช้
มาดูแลทำแผลให้กับเขา ระหว่างที่สาวใช้กำลังทำแผลให้วาซิดชิคหนุ่มก็เดินง่วนไปมา เมื่อนึกถึงทีท่าของพี่ชายเขาดูแปลกๆเหมือนมีความลับบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรู้ แต่ความลับอะไรล่ะ แล้วคืนนี้เขาก็ได้ลักลอบเข้าไปที่ตำหนักเย็นด้วยตนเอง แต่กลับไม่พบใครเลย แต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือ ภายในห้องเหมือนมีคนเคยอยู่มาก่อน เพราะยังดูสะอาดสะอ้าน ทั้งที่ทิ้งร้างมานาน ยิ่งทำให้ชิคหนุ่มสงสัยหนักเข้าไปอีก เขาจึงเข้าไปหาพี่ชายที่ตำหนัก เพราะเป็นทางผ่าน ขณะที่นั่งคุยกับพี่ชายอยู่นั้น สายตาของเขาก็สำรวจไปทั่วห้อง จนพี่ชายสงสัยเอ่ยถามขึ้น เจ้ามองหาอะไร อิสรา อ๋อ ห้องท่านสะอาดดีนะครับ ข้ากำลังคิดว่า อยากมีคนไปช่วยทำความสะอาดห้องอยู่พอดี ท่านพี่ช่วยบอกคนของท่านพี่ไปทำความสะอาดให้ข้าทีจะได้ไหม อิสรา เจ้ามีอะไรก็พูดมาตรงๆดีกว่า อย่าอ้อมค้อม เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ชอบ พี่ชายจ้องหน้าน้องชายอย่างรู้ใจ ทั้งสองโตมาด้วยกัน ทำไมจะไม่รู้ว่าน้องชายไม่ได้มาหาคนทำความสะอาด แต่มาเพื่อการบางอย่าง ชิคหนุ่มจึงเอ่ยถามไปตรงๆ ว่าเขากำลังตามหาหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกของท่านทูตกสินนางได้หายตัวอย่างลึกลับไปหลายวัน ถามว่าพี่ชายเห็นบ้างไหม ลูกสาวท่านทูตงั้นหรือข้าไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำแต่มีคนเห็นนางครั้งสุดท้ายที่อุทยานของท่านพี่นะครับข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่รู้ เจ้ากลับไปได้แล้ว ลาโมส่งแขก เจ้าชายคาเมนลุกขึ้นทำขึงขัง ก่อนจะไล่ชิคหนุ่มออกไปจากห้อง ลาโมจึงเดินออกไปส่งชิคหนุ่มที่หน้าตำหนัก ก่อนจะขอตัวเดินกลับหาเจ้านายในห้อง แต่เขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อชิคหนุ่มเอ่ยเรียกชื่อเขา จึงค่อยๆหันหลังกลับมามองเจ้าของเสียงอย่างช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เอ่อขอรับฝ่าบาท มีมีอะไรหรือขอรับ เจ้าจำได้ไหม ตอนที่พ่อของเจ้าป่วยหนัก ใครเป็นคนพาเขาไปรักษาจนหาย ฝ่าบาท บุญคุณของฝ่าบาท ข้าไม่เคยลืมขอรับ เขาตอบด้วยความสำนึกในบุญคุณที่ครั้งหนึ่ง เจ้าชายอิสราเคยช่วยชีวิตพ่อของเขาเอาไว้ และได้ฝากมาทำงานในวัง จนเขาได้รับใช้ใกล้ชิดเจ้าชายคาเมนจนถึงทุกวันนี้ ชิคหนุ่มจึงเค้นถามความจริง ว่าเจ้านายของเขากำลังทำอะไรอยู่ ทีแรกลาโมไม่ยอมบอก แต่เมื่อถูกเค้นหนักจึงยอมบอกหมดเปลือก ก่อนที่ชิคหนุ่มจะปล่อยตัวไป และให้เขาทำตัวเป็นปกติ พี่ชายจะได้ไม่สงสัย เขาจึงรีบกลับมาหาเจ้านายทันที เกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าชายอิสราไม่ได้บอกคนสนิท เพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องเอิกกระเริก เรื่องนี้เขาจะจัดการด้วยตนเอง ไหนๆคนคนนั้นก็เป็นคนที่เขาแอบชอบอยู่แล้ว เขาจะต้องช่วยเธอออกมาให้ได้ คืนนี้หลังจากที่องครักษ์คนสนิทหลับไปแล้ว เจ้าชายอิสราก็ได้แอบย่องไปที่ตำหนักของพี่ชาย เพราะได้ข่าวว่าคืนนี้พี่ชายจะเผด็จศึกหญิงงามที่เขาจับตัวมา เมื่อไปถึงหน้าห้องก็ไม่มีคนเฝ้า เพราะตอนนั้นเจ้าชายคามินได้ให้ทุกคนออกไปก่อนจนกว่าเขาจะเรียก จึงเป็นโอกาสที่เจ้าชายอิสราจะเข้าไปช่วยวรดา ซึ่งขณะนั้นเจ้าชายคามินกำลังทำการปลุกปล้ำวรดาอยู่บนเตียงนอน แต่เธอก็สู้สุดใจเพื่อไม่ให้ตกเป็นของเจ้าชายที่กำลังหน้ามืด ที่สุด เขาก็ตะครุบตัวเธอไว้ได้ แล้วเหวี่ยงร่างบางลงบนเตียงนอนหนานุ่ม ก่อนจะถาโถมเข้าไปที่ร่างของเธอ เธอดิ้นเพื่อเอาตัวรอดและร้องให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ที่สุดเธอก็หมดแรง คิดว่าคงไม่รอดแล้ว จึงนอนนิ่งๆ ปล่อยให้ผู้ชายร่างใหญ่ที่กำลังค่อมร่างเธอ ปลดกระดุมเสื้อออกทีละเม็ด อย่างจำยอม พร้อมกับซุกจมูกโด่งๆ ลงไปที่ซอกคอของเธออย่างหื่นกระหาย ทันใดนั้นเจ้าชายอิสราก็มากระชากร่างพี่ชายออกจากร่างของเธอ และสาวหมัดใส่เขาอย่างไม่ยัง้ง จนเขาฟุบลงกับพื้นเลือดกลบปาก เขาต่อว่าพี่ชายที่ทำตัวไม่เหมาะสม ก่อนจะตรงไปอุ้มร่างของวรดาที่กำลังช็อกนอนตาลอยเหมือนคนไร้สติ
เขาอุ้มร่างของเธอออกไปจากห้อง ก่อนที่คนของเจ้าชายคามินจะวิ่งกรูกันเข้ามา และช่วยปฐมพยาบาลเจ้านายของตน วรดาถูกนำตัวมาที่ตำหนักใหญ่ เมื่อเข้าไปถึง วาซิดก็รู้สึกตัวพอดี และรีบไปตามสาวใช้ ตามคำบัญชาอย่างเร่งด่วน ร่างบางถูกพาไปนอนที่เตียงใหญ่ของเจ้าของห้อง เธอยังคงมือลอย ไม่พูดไม่จา เหมือนคนไร้สติ เพราะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อสาวใช้มาถึง ก็ได้ทำการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเธอ ก่อนจะพาเธอไปนอนลงที่เตียงใหญ่เหมือนเดิม ในขณะที่เธอก็ยังคงเหม่อลอยตลอดเวลา นี่เธอ กลัวหนักขนาดนี้เลยเหรอ วรดา ชิคหนุ่มพึมพำออกมาด้วยความเป็นห่วงและสงสาร แต่เขาก็ไม่ลืม ส่งข่าวให้ท่านทูตกสิณได้ทราบ เพื่อให้เขาสบายใจ อย่างน้อยก็ได้พบตัวลูกสาวแล้ว แม้จะไม่สมบูรณ์ก็เถอะ เขาจึงขอดูแลเธอต่อจนกว่าเธอจะหายดี ซึ่งท่านทูตก็ยินดีและหายห่วง เมื่อรู้ว่าลูกสาวอยู่ในความดูแลของเจ้าชายอิสรา ทางด้านเจ้าชายคามิน หลังจากที่ถูกน้องชายฉกเข้า เขาก็เปลี่ยนไป แต่ไหนแต่ไรไม่เคยมีใครกล้าแตะต้องเขา แม้กระทั่งน้องชายก็ไม่เคยทำอะไรเขาเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิด ก็ไม่มีใครกล้าห้าม แม้แต่พระบิดาก็ไม่เคยห้ามเขา จนเขารู้สึกว่าตนเองเป็นใหญ่ แม้จะไม่ได้เป็นรัชทายาท แต่ก็ดูยิ่งใหญ่กว่าเสียด้วยซ้ำ เขาเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง เรียกว่าหายซ่าไปเลยทีเดียว แถมยังสั่งปล่อยตัวสาวๆที่เคยมาเป็นนางบำเรออีกหลายคน ลาโมเห็นเจ้านายซึมๆก็ไม่สบายใจ กลัวว่าเขาจะคิดสั้น จึงนำเรื่องนี้ไปบอกชิคหนุ่ม น้องชาย เขาจึงรีบรุดมาเยี่ยมพี่ชาย แม้ทั้งสองจะไม่ค่อยลงรอยกันนัก แต่ความเป็นพี่เป็นน้องก็ตัดกันไม่ขาด แม้จะต่างมารดาก็เถอะ ท่านพี่ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ข้าต้องขอโทษท่านพี่ด้วย ที่ข้าพลั้งมือหนักไปหน่อย อิสรา พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษเจ้า พี่ไม่ดีเอง มัวเมากามานารีจนลืมนึกถึงความถูกต้อง เจ้าทำถูกแล้ว ตอนนี้พี่รู้สึกละอายใจยิ่งนัก พี่สัญญาว่าพี่จะเลิกทำตัวแย่ๆอีก ขอบใจนะ ที่เจ้าช่วยเตือนสติพี่ ข้าดีใจที่ท่านพี่คิดได้ เจ้าชายอิสราสวมกอดพี่ชาย ที่ตอนนี้เขาได้สำนึกผิด ไม่คิดทำชั่วอีก ตอนนี้เขากับพี่ชายก็ดีกันแล้ว ไม่มีอะไรติดใจกันอีก และตั้งแต่วันนั้น เจ้าชายคามินก็ไม่เคยออกไปเที่ยวเตะอีกเลย อยู่แต่ในวัง ส่วนวรดา เธอก็มีอาการดีขึ้น เริ่มหัดพูดกับผู้ใหญ่เหมือนเด็กทีละคำสองคำ โดยผู้สอนก็คือเจ้าชายอิสรานั่นเอง และทุกครั้งที่เธอเห็นหน้าเจ้าชายคามิน เธอจะกลัวจนตัวสั่น ทำให้เจ้าชายคามินรู้สึกผิด จนเวลาล่วงเลยไป5 เดือน เธอก็หายเป็นปกติ เจ้าชายอิสราจึงพาเธอไปส่งที่บ้านของท่านทูตกสิณบิดาของเธอ ท่านทูตดีใจมาก ที่ลูกสาวหายดี รู้สึกปลาบปลื้มที่ไม่รู้จะตอบแทนพระองค์ยังไงดี ก็ได้แต่หวังว่า ลูกสาวจะเห็นใจพระองค์ ยอมเข้าพิธีอภิเษกสมรสตามที่พระองค์ร้องขอทว่าลูกสาวก็ยังไม่ยอมตกลง เพราะระหว่างที่เธอป่วย เธอไม่รู้สึกตัวเลย สติสตางค์ก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอจึงขอเวลาศึกษาดูใจพระองค์ไปก่อน ซึ่งชิคหนุ่มก็ไม่ขัดข้อง ต่อมาท่านทูตกสิณก็หมดวาระจำต้องกลับเมืองไทย วรดาเองก็ต้องกลับมาด้วย โดยมีชิคหนุ่มมาส่งถึงสนามบินด้วยความอาลัย กลับไปคราวนี้ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่นะ วรดา คงต้องแล้วแต่วาสนานะเพคะฟาบาท ข้าให้เจ้าไว้เป็นที่ระลึก ชิคหนุ่มยื่นพวงมาลัย รูปกลีบทองให้กับวรดาที่ยืนอยู่ข้างๆพ่อของเธอ ก่อนจะสวมกอดเบาๆ เป็นการร่ำลา วรดาไม่ได้กอดตอบ เธอยังไม่กล้าพอที่จะทำแบบนั้น เมื่อร่ำลากันเสร็จสองพ่อลูกก็ออกเดินทางกลับสู่ประเทศไทย เมื่อกลับถึงบ้านมารดาก็ดีใจมาก สวมกอดลูกสาวด้วยความคิดถึง ที่ไม่ได้เจอกันหลายเดือน แต่ทว่าแม่ของเธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกสาว พบเจออะไรมาบ้าง คงคิดว่าลูกสาวเที่ยวจนหนำใจ ซึ่งสองพ่อลูกก็ไม่ได้บอกอะไร
กลัวเธอจะหัวใจวายเพราะเป็นโรคหัวใจด้วย เมื่อถูกแม่ถามหาภาพถ่ายเธอก็บอกว่าไม่ค่อยได้ถ่ายสนุกจนลืมถ่ายมารดาก็หัวเราะที่เห็นลูกมีความสุขตอนนี้ท่านทูตเกษิณหมดวาระที่เมืองนั้นแล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกลับไปอีกแต่สำหรับลูกสาวนั้นหัวใจของเธอไปที่นั่นทุกวันเพราะเจ้าชายอิสราได้ติดต่อหาเธอทุกวันบ้างก็ทางไลน์บ้างก็โทรมาบ้างเธอดูมีความสุขมากพ่อและแม่เห็นลูกมีความสุขก็พลอยมีความสุขไปด้วยจนเวลาผ่านไป1 ปีเต็มจู่ๆชิคหนุ่มก็มาโผล่ที่เมืองไทยพร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่แถมยังมาคนเดียวอีกด้วยทางนี้ก็เพราะว่าพระองค์นั้นได้ตัดสินใจสละตำแหน่งองค์รัชทายาทให้กับพี่ชายส่วนตนก็ขอมาตามหาหัวใจที่เมืองไทยและไม่ขอกลับไปอยู่ที่นั่นอีกเว้นเสียแต่จะกลับไปเยี่ยมพระบิดาและพระมารดาเท่านั้นในขณะที่วรดาก็ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าชิคหนุ่มมาตามหาเธอที่เมืองไทยเพราะขาดการติดต่อไปมากกว่า1 เดือนติดต่อเขาไม่ได้เลยทางนี้ชิคหนุ่มต้องการทำเซอร์ไพรส์เธอนั่นเองซึ่งพ่อและแม่ของวรดาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีวันหนึ่งวรดาไปเดินห้างกับแม่เธอก็พลัดหลงกับแม่เธอเดินหาแม่จนทั่วห้างก็ไม่พบแต่กลับพบชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้กับเธอและบอกให้เธอหยุดก่อนที่จะค่อยๆหันมาพร้อมกับช่อดอกไม้ช่อโตวรดาตะลึงไม่คิดว่าจะเป็นคนที่เธอเฝ้ารอและคิดถึงชายหนุ่มคุกเข่าตรงหน้าเธอขอแต่งงานและยื่นดอกไม้ช่อโตให้กับเธอวรดาแต่งงานกับผมนะครับหญิงสาวน้ำตาคลอพยักหน้าเบาๆก่อนที่ชายหนุ่มจะยืนขึ้นจุมพิษที่หน้าผากเบาๆแล้วสวมกอดเธอไว้แนบแน่นเสียงปรบมือดังเฮลั่นรวมถึงพ่อและแม่ก็เดินออกมาจากที่ซ่อนทุกคนดีใจและแสดงความยินดีกับทั้งสองสักขีพยานมากมายที่ส่งเสียงแสดงความยินดีวรดานั้นเขินจนทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว